สบายดีพี่น้องเมื่อนี้เฮากะมาทางภาคใต้ของประเทศเดนมาร์กเนาะเฮามาเมืองเอสเปียโอ้ยเบิ่งเนี่ยริมทะเลพี่น้องนี่อันนั้นก็เป็นเขตโรงงานน่าจะเป็นโรงงานน้ำมันหรือโรงงานแก๊สนี่ละนี่ก็บ่อนนั่งเล่นปะเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งตอนนี้เฮามาเมืองเอสเปียมาเบิ่งคนนั่งริมทะเล4 คนพี่น้องผู้ชายนั่งริมทะเล4 คนเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งก่อนนี่เฮาอยู่เมืองเอสเปียได้นี่ทางภาคใต้พี่ละพี่น้องมันก็จะมีเอสเปียมีรีเบอร์แล้วก็ลูโมบ่อ่านเนี่ยภาษานี้เพราะว่าเป็นเมืองชายแดนสิติดทางเยอรมันนี่เดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่งว่านี่ที่สำคัญนี่อันนี้ก็เป็นรูปผู้ชายพี่น้องนี่รูปผู้ชายนี่สัญลักษณ์เมืองมีหาดพร้อมเด้นี่บอลเลนเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งนี่เฮาย่างไปเบิ่งอันผู้ชายนังเรามีหนาวบ่เนาะนังริมทะเลไหมเรามีหนาวบ่คุณน่ะป้าตั้ง4 คนเบิ่งย่างไปเบิ่งเราอย่าถามเราเบิ่งอยู่ว่าเราหนาวบ่นี่ป้ายเบิ่งป้ายเขาเจ้าสร้างพศเลยเดี๋ยวย่างมาเบิ่งกันพศเลยแม่นนี่บ่แม่นอีหลีเด้นี่อันนี้ก็คือป้ายเนาะป้ายสร้างสัญลักษณ์การสร้างเบิ่งเอาพี่น้องแปลเอาเด้อแปลมีอ้อดอกอยู่เมืองเอสเปียคอมมูนก็คืออยู่ในอำเภอเอสเปียเล่าก่อนเพราะเป็นเอาเลยโอ้โหคุณน่ะโอ้ขึ้นมาถึงหิ้งหนาวตัวนี้พี่น้องนี่มื้อนี้ก็อากาศก็มีคันแดดออกเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนตกตลอดเด็ดมากนี่ฝนตกขนาดนี่เข้ามาถึงแล้วหนาววะว่าหนาวดอกมีหนาวนะเนอะเบิ่งทานังเนี่ยคุณน่ะมดตัวคักเลยนี่ก็รอบเมืองเอสเปียถนนเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งถนนทั้งพี่ก่อนเป็นเอาเลยนี่รถเฮากับขับมานี่ก็มาทางพี่แล้วเนาะพี่อันนี้ก็ถนนอันนี้ก็อยู่ทางหลังอันนั้นก็สิเป็นเมืองข้าเจ้านี่ อยู่ข้างหลังโอ้ลมหนาวโซนสาธารณะมีห้องน้ำอันนี้ก็นักท่องเที่ยวมาเที่ยวคือเฮานี่ล่ะเมื่อนี้เฮากะมาเที่ยวมาเบิ่งมาเลาะทางภาคใต้เนาะว่าบ้านเมืองเพิ่นเป็นนั่นเลยโอ้มีป้ายรถเมล์พร้อมพี่น้องนี่ทายพี่น้องได้เห็นพี่น้องในเมืองว่าเมืองเอสเปียเป็นนั่นเลยพุ่นนะเมืองอุตสาหกรรมด้วยพี่น้องส่วนมากนะประเทศเดนมาร์กนี่กาสิติดทะเลเนาะอยู่กันเป็นเกาะ